ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะก็มีข้อสงสัยว่าเราควรจะรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ดีหรือเปล่านะคะหมอก็ขออนุญาตอ้างอิงมาจากแนวทางเวชปฏิบัติการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะของราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนะราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะสนับสนุนให้บุคคลทุกคนค่ะที่มีอายุตั้งแต่18 ปีขึ้นไปได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ในประเทศไทยในสถานการณ์ปัจจุบันโดยเน้นว่าให้ฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะว่าถ้าเกิดท่านมีโรคประจำตัวค่ะจะสามารถฉีดวัคซีนได้หรือเปล่านะคะโดยคำแนะนำตามนี้เลยนะคะผู้ป่วยหรือว่าบุคคลต่อไปนี้ค่ะสามารถฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้อย่างปลอดภัยและแนะนำให้ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ทันทีที่ทำได้นะคะโดยผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอยู่ในภาวะคงที่ค่ะเช่นเป็นความดันโลหิตสูงหรือเป็นเบาหวานที่ไม่มีภาวะวิกฤตถึงแม้ว่าจะยังคุมระดับความดันเลือดหรือว่าระดับน้ำตาลไม่ได้เป้าหมายโรคหัวใจและหลอดเลือดต่างๆโรคระบบทางเดินอาหารและตับโรคติดเชื้อ HIV โรคข้ออักเสบโรคแพ้ภูมิตัวเองโรคสะเก็ดเงินโรคภูมิแพ้ภาวะสมองเสื่อมอัมพาตอัมพฤกษ์โรคไตเรื้อรังนะคะกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคไตค่ะสามารถจะฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้นะคะอันนี้ตามคำแนะนำของราชวิทยาลัยอายุรแพทย์นะคะผู้สูงอายุที่มีภาวะเปราะบางโรคหืดปอดอุดกั้นเรื้อรังผู้ป่วยโรคไขกระดูกฝ่อนะคะอะพลาสติกแอนีเมียไขกระดูกทำงานผิดปกติค่ะโรคมะเร็งทางโลหิตวิทยาแล้วก็โรคมะเร็งต่างๆอื่นๆนะคะผู้ป่วยที่ได้รับหรืออยู่ระหว่างได้รับการบำบัดด้วยยาและวิธีการต่างๆเช่นเคมีบำบัดรังสีรักษาการบำบัดทดแทนทางไตอันนี้จะหมายถึงทั้งผู้ป่วยที่รับการฟอกเลือดไตฟอกไตทางช่องท้องนะคะสามารถที่จะฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้ค่ะยากดภูมิคุ้มกันที่อาการของโรคสงบเลือดหรือผลิตภัณฑ์จากเลือดทุกชนิดอิมมูโนกลบูลินเข้าหลอดเลือดดำยาสูบสเตียรอยด์ยาควบคุมอาการของโรคต่างๆผู้ป่วยโรคเลือดออกง่ายต่างๆนะคะมีเกล็ดเลือดต่ำมีเกล็ดเลือดทำงานผิดปกติหรือว่าได้รับยาต้านเกล็ดเลือดยาต้านการแข็งตัวของเลือดที่ไม่ใช่วาฟารินนะคะอันนี้จะหมายถึงยาแอสไพรินโคพิโดเกลทิกาคีรอพราซูเกลนะคะรวมทั้งผู้ป่วยที่รับยาวาฟารินเพื่อต้านการแข็งตัวของเลือดด้วยกรณีที่มีผลการตรวจเลือดนะคะอันนี้เขาจะตรวจ INR นะคะถ้าน้อยกว่า4ภายในเวลา1สัปดาห์หรือว่ามีผล INR ก่อนหน้านี้ค่ะอยู่น้อยกว่า3มาตลอดนะคะโดยไม่จำเป็นต้องหยุดหรือว่าปรับขนาดยาแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องตรวจ INR ก่อนได้รับวัคซีนค่ะสามารถที่จะรับวัคซีนโควิด -19 ได้นะคะโดยเจ้าหน้าที่เขาก็จะใช้เข็มเบอร์เล็กนะคะอันนี้ก็จำเป็นจะต้องแจ้งสถานพยาบาลที่ท่านฉีดวัคซีนรับวัคซีนเนี่ยค่ะว่าท่านรับวาฟารินหรือว่าได้รับยาต้านเกล็ดเลือดตัวต่างๆก่อนนะคะนอกจากนี้ค่ะบุคคลที่มีประวัติการแพ้อาหารหรือว่าแพ้ยาต่างๆนะคะผู้ป่วยที่ไม่อยู่ในฐานะที่จะรับทราบข้อมูลได้เช่นผู้ป่วยสมองเสื่อมผู้ป่วยติดเตียงอันนี้ควรจะให้บุคคลที่เป็นทายาทโดยชอบธรรมค่ะเป็นผู้ตัดสินใจแทนให้นะคะรวมถึงผู้ดูแลแล้วก็ผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวค่ะกลุ่มนี้ควรจะรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ทั้งหมดนะคะในกลุ่มที่จำเป็นจะต้องมีการพิจารณาเป็นพิเศษค่ะก็จะมีหลายกลุ่มตามนี้นะคะบุคคลที่มีประวัติอนาไฟแล็กซิสก็คือมีประวัติที่แพ้อย่างรุนแรงนะคะอย่างเช่นว่าแพ้แล้วถึงกับว่ามีช็อกมีสัญญาณชีพเปลี่ยนแปลงมีการต้องได้รับออกซิเจนต้องไปโรงพยาบาลแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ผู้ป่วยที่เพิ่งจะมีอาการคงที่นะคะจากภาวะที่ซีเรียสนะคะอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้อย่างเช่นว่าเป็นโรคหัวใจตีบเฉียบพลันหัวใจล้มเหลวโรคความดันสูงที่เป็นถึงกับเป็นภาวะวิกฤตฉุกเฉินโรคเส้นเลือดสมองเฉียบพลันนะคะโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคหืดที่มีอาการกำเริบกลุ่มนี้มักจะเป็นกลุ่มที่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลอยู่แล้วคำแนะนำก็คือแนะนำให้รับวัคซีนโควิด -19 ทันทีเมื่อควบคุมอาการได้คงที่แล้วหรือว่าก่อนที่จะให้ผู้ป่วยกลับบ้านค่ะคุณหมอก็จะ
แนะนำให้รับวัคซีนโควิด -19 นะคะถ้าเกิดเป็นไปได้ค่ะในกลุ่มที่มีระดับเม็ดเลือดขาวต่ำรุนแรงนะคะอันนี้หลายท่านอาจจะงงนะคะมีคำว่าเกล็ดเลือดมีคำว่าเม็ดเลือดขาวด้วยนะคะเวลาเราตรวจเลือดเนี่ยค่ะในเลือดของเราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะก็คือส่วนที่เป็นน้ำเลือดกับเม็ดเลือดนะคะโดยส่วนที่เป็นตัวเม็ดเลือดเนี่ยค่ะเรายังแบ่งออกเป็นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดนะคะในกลุ่มที่เกล็ดเลือดต่ำหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับตัวเกล็ดเลือดได้รับยาเกล็ดเลือดอันนี้คือกลุ่มที่หมอพูดไปแล้วนะคะส่วนกลุ่มที่กำลังจะพูดถึงอันนี้คือพูดถึงเกี่ยวกับตัวของเม็ดเลือดขาวนะคะซึ่งถ้าเกิดผู้ป่วยมีระดับเม็ดเลือดขาวที่ต่ำรุนแรงเนี่ยก็มักจะแนะนำให้รอจนกระทั่งเม็ดเลือดขาวที่ต่ำมากๆเนี่ยค่ะดีขึ้นมาแล้วนะคะโดยแนะนำว่าควรจะรับวัคซีนโควิด -19 ทันทีเมื่อจำนวนเม็ดเลือดขาวชนิดนิวโทรฟิลเกิน 1,000 เซลล์ต่อไมโครลิตรค่ะผู้ป่วยโรคเลือดที่ได้รับการรักษาด้วยการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดนะคะสเต็มเซลล์หรือว่าบำบัดด้วยภูมิคุ้มกันนะคะคาทีเซลล์แนะนำให้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เมื่อพ้น3 เดือนหลังปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดหรือว่าบำบัดด้วยภูมิคุ้มกันคาทีเซลล์ดังกล่าวแล้วค่ะผู้ป่วยที่รับการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะเช่นไตตับปอดหัวใจแนะนำให้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เมื่อพ้น1 เดือนหลังผ่าตัดหรือว่าเริ่มมีอาการคงที่แล้วหรือว่าเมื่อพ้น1 เดือนหลังจากรับการปฏิเสธอวัยวะนะคะอันนี้ควรจะปรึกษาคุณหมอที่ดูแลก่อนค่ะผู้ป่วยที่ได้รับการบำบัดด้วยแอนติบอดีนะคะหรือได้รับยาแอนติบอดีค่ะแนะนำให้ฉีดวัคซีนโควิด -19 ดังนี้นะคะผู้ป่วยโควิด -19 ที่เคยได้รับการบำบัดด้วยพลาสมาจากผู้ป่วยที่หายจากโควิด -19 แนะนำให้รับวัคซีนโควิด -19 เมื่อพ้น3 เดือนหลังได้รับการบำบัดดังกล่าวผู้ป่วยที่ได้รับยาลิทูซิแมปนะคะอันนี้ก็เป็นยากดภูมิตัวหนึ่งนะคะมักจะได้รับในอย่างเช่นโรคไตอักเสบนะคะมักจะเป็นกลุ่มไตอักเสบที่ไม่ตอบสนองกับยากดภูมิทั่วไปนะคะถึงต้องได้รับยาลิทูซิแมปรวมทั้งกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นกลุ่มผู้ป่วยโรคเลือดค่ะบางทีคุณหมอจะแนะนำให้ได้รับยาลิทูซิแมปนะคะซึ่งผู้ป่วยทั่วไปไม่ต้องกังวลนะคะว่าท่านอาจจะไม่รู้จักชื่อยาตัวนี้อันนี้ถ้าเกิดท่านใดได้ยาตัวนี้ค่ะคนไข้มักจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าได้รับยาตัวนี้ค่ะโดยท่านใดหรือญาติท่านใดได้รับยาตัวนี้นะคะก็แนะนำให้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เมื่อพ้น1 เดือนหลังได้รับยาดังกล่าวหรือว่าก่อนให้ยาลิทูซิแมปครั้งแรกอย่างน้อย14 วันค่ะผู้ป่วยที่รับยาแอนติบอดีขนาดอื่นนะคะเช่นโอมาลิซูแมปเบนาลิซูแมปดูพิลูแมปค่ะกลุ่มนี้ก็แนะนำให้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เมื่อพ้น7 วันก่อนหรือว่าหลังได้รับยาดังกล่าวนะคะคำแนะนำข้อต่อไปก็คือบุคคลที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิดทั้งก่อนและหลังการฉีดค่ะสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกตินะคะทานอาหารได้ตามปกติทานดื่มชากาแฟได้ตามปกตินะคะยาต่างๆการทำงานใดๆที่เคยทำได้ปกติค่ะแต่ว่าไม่ควรออกกำลังกายหนักกว่าที่เคยทำปกติแล้วก็ไม่ควรจะพักผ่อนน้อยกว่าปกติในช่วง 1-2 วันก่อนและหลังการให้วัคซีนค่ะในกรณีที่ท่านจำเป็นจะต้องได้รับวัคซีนใดๆนะคะที่เป็นวัคซีนที่จำเป็นจะต้องไปฉีดตามวันนัดนะคะแล้วก็ร่วมกับการฉีดวัคซีนโควิดอย่างเช่นรับวัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะแล้วก็วัคซีนบาดทะยักอันนี้จะเป็นวัคซีนที่ฟิกตามวันอยู่แล้วต้องไปตามวันที่กำหนดแล้วก็จะต้องได้รับวัคซีนโควิดอีกอันนี้สามารถที่จะให้ได้โดยไม่จำเป็นจะต้องเว้นระยะเวลาของวันนะคะสามารถที่จะให้ในวันเดียวกันได้แต่ว่าแนะนำว่าควรจะฉีดในตำแหน่งของร่างกายที่แตกต่างกันค่ะนอกจากนี้ก็คือในกรณีที่ต้องการสังเกตอาการว่าวัคซีนที่ฉีดไปแล้วเนี่ยค่ะมีผลหรือเปล่าก็แนะนำว่าควรจะต้องเว้นระยะเวลาห่างกันอย่างน้อยประมาณ1 สัปดาห์นะคะอย่างเช่นอยากรู้ว่าวัคซีนโควิดอันนี้มีผลข้างเคียงหรือเปล่านะคะถ้าเกิดท่านไม่จำเป็นต้องไปฉีดพร้อมกับวัคซีนที่กำหนดตายตัวเนี่ยค่ะก็ควรจะเลือกวัคซีนอื่นเนี่ยออกไปอย่างน้อย1 สัปดาห์ก่อนเพื่อดูว่าท่านมีผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนโควิดหรือเปล่านะคะและนี่ก็เป็นแนวทางเวชปฏิบัตินะคะเป็นข้อมูลของทางราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะที่ท่านอาจารย์ได้รวบรวมแล้วก็ให้ข้อมูลตามนี้ค่ะก็โดยส่วนใหญ่นะคะภาพรวมข้อสรุปต่างๆก็คือว่า
แนะนำว่าควรจะไปรับการฉีดวัคซีนนะคะในกรณีที่ท่านอายุมากกว่า18ปีแล้วก็ถ้าไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรที่ดูซีเรียสมากนะคะซึ่งคำแนะนำก็ในรายละเอียดก็อย่างที่หมอได้เล่ามาแล้วค่ะวันนี้ก็เลยนำเรื่องนี้มาฝากกันค่ะวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ